อ่านมาถึงตรงนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเอาแต่พูดเรื่องสมัยมัธยมต้นเพราะว่าในโลกนั้นของเราผมไม่มีความทรงจำหลังจากนั้นตอนที่ผมอยู่ม.3 ผมแอบเล่นมือถือในห้องเรียนแล้วก็ถูกโฆษณาป๊อปอัพอันหนึ่งดึงเข้ามาในนิยายเล่มนี้ตั้งแต่ตอนนั้น16 ปีกับ8 เดือนแล้วพอนับดูแล้วเวลาที่ผมเป็นเสี่ยโหท่านนานกว่าตอนที่เป็นจางซานเสียอีกฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปี2 ปีมานี้บางครั้งผมก็สงสัยขึ้นมาว่าโลกข้างนอกหนังสือเล่มนี้มีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ภาพหลอนที่ผมสร้างขึ้นมาเพราะป่วยพูดไปก็น่าขำตอนที่มาที่นี่ครั้งแรกผมรู้สึกเหมือนติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดแต่ตอนนี้พอมองย้อนกลับไปแม้แต่ชื่อโรงเรียนตอนมัธยมต้นก็เกือบจะนึกไม่ออกจนกระทั่งคุณถามประโยคนั้นออกมา How are you ที่แท้ทุกอย่างก็เป็นความจริงที่แท้ผมก็เคยมีเลือดมีเนื้ออยู่จริงๆเคยมีพ่อแม่เคยมีเพื่อนเคยมีอนาคตผมเป็นคนต่ำช้าตอนที่คุณช่วยชีวิตผมไว้ในวินาทีต่อมาผมกลับวางแผนที่จะหลอกคุณเพื่อให้คุณไว้วางใจมาอยู่ฝ่ายผมเพื่อให้บทละครในมือของคุณเป็นประโยชน์กับผมมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นผมถึงจะชนะด้วยวิธีที่มั่นคงปลอดภัยทำให้ไทเฮากับตวนอ๋องต้องชดใช้ด้วยเลือดไม่ต้องห่วงประธานตั้นพวกเราลงเรือลำเดียวกันฉันจะช่วยคุณสุดทางต่อหน้าคุณผมไม่เพียงปกปิดเรื่องในอดีตแม้แต่คำพูดและการกระทำก็ยังจงใจควบคุมพยายามแสดงเป็นคนยุคใหม่ที่คุณคุ้นเคยเจ้าเป็นอรสวรรค์และอย่างไรจะปกป้องนางไม่ให้ถูกรังแกได้เหรอเรื่องนี้พอทำได้และเจ้ารับรองได้ไหมรักมั่นคงต่อนางผู้เดียวเรื่องนี้ก็ง่ายในฐานะจางซานการชอบคุณดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกต้องในฐานะเสี่ยวโหตันกลับใกล้เคียงกับการถูกครอบงำผมไม่รู้ว่าเริ่มรักคุณตอนไหนผมรู้แค่ว่าตั้งแต่นั้นมา ผมก็ยิ่งกลัวว่าความจะแตกหวานอินไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ตอนที่ผมไม่ใช่เสี่ยวโหตันและกลับมาเป็นจางซานต่อหน้าคุณผมถึงค่อยๆนึกขึ้นได้ทีละนิดว่าตัวเองห่างไกลจากเขาคนนั้นคุณมาช้าเกินไปหวานอินที่นี่ไม่มีพวกเดียวกันรอคุณอยู่อีกแล้วคุณทำได้แค่ต้องมาเจอกับผมที่บ้าคลั่งและอายุสั้นคนที่กำลังจะจมน้ำล้วนภาวนาให้คว้าท่อนไม้ได้แต่เมื่ออยู่ไกลจากฝั่งเกินไปก็ถูกลิขิตแล้วว่าไม่รอดหากยังยึดท่อนไม้ไว้ก็มีแต่จะดึงท่อนไม้นั้นให้จมไปด้วยกันเจ้าไม่ควรหน้ามืดเพราะเรื่องรักใคร่นางคือที่ยึดเหนี่ยวข้าผมหวังว่าคุณจะไม่ต้องเปื้อนเลือดไปด้วยในทะเลแห่งบาปนี้อย่างน้อยก็มีสักที่หนึ่งที่คุณหลับได้อย่างสบายใจผมอยากจะเผชิญหน้ากับความกลัวของคุณช้าหน่อยสิ่งที่ผมหวังที่สุดคือได้เห็นคุณเจิดจรัสดังดวงจันทร์ตลอดไปเราจะต้องเล่นเกมเอาตัวรอดช่วงต่อเวลาเป็นเด็กสาวคนเดิมตลอดกาลที่ไม่เกรงกลัวสิ่งใดและเก่งกาจไปทั่วทุกสารทิศสู้กับไทเฮาจัดการตัวอ๋องต่อให้เขาเป็นเทพเจ้าข้าก็ไม่ยอมสวามิภักดิ์จัดการมันข้าไม่เดียวดายวันนี้ผมไม่มีบ้านเกิดอีกแล้วคุณคือบ้านของผมหากคุณเกิดขี้ขลาดหรือหวั่นไหวและต้องการพลังผมก็จะสวมบทบาทนั้นทำต่อไปจนถึงวันที่ผมตายข้าขอร้องอภัยปฏิบัติต่อนางเหมือนปฏิบัติต่อข้า
ปกป้องนางให้ปลอดภัย แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ พรุ่งนี้ต้องพยายาม เผื่อว่าทำสำเร็จ ภาระของคุณจะได้เบาลงบ้าง ถ้าหากผมล้มเหลว คุณก็ทำตามที่ผมเขียนไว้ในนี้ น่าจะหนีรอดไปได้ ส่วนเส้นทางจากนี้ คุณคงต้องเดินคนเดียวแล้วหนทางยาวไกล ยุทธภพอันตรายระวังตัวให้มาก มันไม่เหมือนใครครับ ผมขอโทษ ถึงแม้ผมจะโกหกคุณไว้มาก แต่ประโยคนี้ไม่ได้โกหกนะใน2 ชาติภพนี้ คุณคือคนที่กล้าหาญและเก่งกาจที่สุด คุณจะต้องเป็นผู้ชนะ ฟันฝ่าอุปสรรคนำความสงบสุขคืนมา เมื่อถึงตอนนั้น ถ้าให้อภัยผมแล้ว ในวันเทศกาลก็กินหม้อไฟสักมื้อนะ ถือซะว่าผมอยู่ด้วยจานซา 曾有光扎破在我魂魄。 ชั่ว จับขุนนางทุจริตพวกนี้ไว้ก็พอ ทำไมต้องประหาร หากอยากได้รับการสนับสนุน ก็ต้องให้ความหวัง ขุนนางชั่วตายทำชั่วได้ชั่ว ก็เป็นความหวัง ตอนนั้นฉันคิดว่าเขาแค่พูดเกินจริง แต่ไม่เคยคิดเลยว่า 16 ปีที่อยู่บนโลกใบนี้ เขาเห็นความจริงของชีวิตอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้ว สละ1 ชีวิต เพื่อแลกคนอื่นรอด เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ คุณอย่าลืมสิว่าพวกเขาเป็นแค่ตัวละคร เพราะงั้นผมเลยเตือนตัวเองว่า อย่าอินกับมันมากเกินไป คุณคิดว่าตัวเองเป็นทรราชคนนั้นจริงเหรอ เดิมข้าก็คือทรราช เป็นมาตลอด แต่คนที่บอกว่าตัวเองเป็นทรราช คนที่บอกว่าไม่สนชีวิตใคร กลับใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิดของตัวเอง ไปปกป้องพวกตัวละครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองเลย ฮองเฮาอย่าร้องไห้เลยเพคะ เสี่ยโหตั้น กล้าเรียกชื่อเต็มของข้าแล้วล่ะ อดีตฮ่องเต้ทรงพระประชวรทรงทราบว่าชะตาใกล้ถึงคาด จึงยกบัลลังก์ให้แก่รัชทายาทแต่รัชทายาทยังเยาว์ตวนอ๋องจึงสำเร็จราชการแทน ส่วนเรื่องชื่อเรียก ก็เป็นแค่ชื่อจอมปลอม อดีตฮ่องเต้เลือกได้ตามพระทัยกระหม่อมอะไรก็ได้ มิสู้เจ้าเปลี่ยนเป็นชุดสตรีปลอมเป็นไทเฮาสิ เสี่ยโหตั้น โถ่เอ้ยข้าลืมไป เจ้ากลัวนางนี่นะ เจ้าพูดอะไรนะ เจ้ารู้ดีมาตั้งแต่แรกว่าใครเป็นคนทำร้ายแม่เจ้า ใครเป็นคนทำร้ายเจ้า แต่เจ้าทำได้เพียงแซงทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็นหูทวนลม เอาความโกรธแค้นทั้งหมด ไประบายใส่คนบริสุทธิ์คนหนึ่ง ทำไมกันล่ะ